ทานโปรตีนแล้วไม่ทิ้งของเสียให้กับเลือดนะคะขอแนะนำอะมิโนพลัสนะคะของคุณหมอบุญชัยนะคะเป็นโปรตีนนะคะที่มีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องใช้ถึง20ชนิดนะคะวันนี้นะคะลี่ก็นำมาผสมกับน้ำเต้าหู้นะคะเป็นรสกาแฟนะคะอร่อยมากทุกคนแต่ไม่มีคาเฟอีนนะคะ1ซองเทียบเท่ากับไข่ขาว4ฟองเลยทีเดียวนะคะมีวิตามินซีนะคะไม่มีไขมันไม่มีวัตถุกันเสียนะคะไม่มีน้ำตาลแล้วก็ครีมเทียมเป็นส่วนประกอบค่ะอะมิโนไมนัสนะคะเป็นสูตรเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเหมาะกับทุกเพศทุกวัยดูแลตัวเองรักตัวเองกับลี่นะคะอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะคะแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ค่ะ